เดือน7วันที่20ปี2014เป็นพิธีงานบุญสรวงเรือประจำรัฐโคโลราโดนี่แหละเขาเจ้าได้จัดขึ้นคู่ปีโดยการเป็นอุปถัมภ์ของบริษัทจีนบริษัทหนึ่งเขาเจ้าประมูลได้เลยเฮ็ดกันอยู่คู่ปีอยู่นี่ก็บ่แม่นยังมีถามของพวกกันทีมลาวบูดิสเทมโพหรือว่าวัดลาวเพิ่นได้ส่งทีมซีพายเข้ามาแข่งขันทุกๆปีเลยปกติผ่านมาก็ได้รางวัลที่1ได้หลายปีซ้อนกันตกมาปีนี้ยังบ่ฮู้จักเพราะว่ายังอีกรอบนึงเป็นรอบสุดท้ายอันนี้ก็สภาพอยู่ในเต็นท์ของพี่น้องลาวเฮานี่แหละมันก็สิออกมาจังสิสภาพของมันลาวบูดิสเทมโพออฟเดนเวอร์นี่ตัวที่เขาสิเข้ามาหาเวลาสุดท้ายมันอาจจะเป็นอยู่ในเรา1 โมงกับ5 นาทีก็บริตั้งอย่างกับทุกๆปีที่ผ่านมาก็มีพวกแม่ครัวสาวพุทธมาออกแห่งงานเฮ็ดอาหารกันดีเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็เป็นสถานที่ก็ม้วนกันอยู่พุ่นละอันนี้ก็เป็นมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำเริ่มมีตำส้มหุ้งแดปิ้งซีนงอกซีนแรกอย่างหลายมีเขาเจียวเพียก็ได้หรือไงเจียวเพียเจียวบีก็มีเขาเจ้าฝากความมาว่าขอบใจน้ำแม่ครัวด้วยให้กินแซ่บหลายนะเขาเจ้าขอบใจมาว่าแม่ครัวให้กินแซ่บหลายอันดองท่านเอาแล้วดิ30 ปีขึ้นหลังเลยเอาอีกยังขึ้นเบิ้งก่อนเด้อเจ้ามีบุตรพูนยาวเยียดไปคุณยางต่อไปเลยปีหนึ่งคนเข้ามามาชมงานบุญช่วงเฮือนี้บ่ต่ำกว่าคือสิเนราว100,000 คนนี่แหละเป็นบุญประจำปีของสาวเอเชียเนาะว่าซะแล้วลูกหลานเขาอยู่ลาวอยู่ไทยก็จะท่าเบิ้งอยู่ได้นี่เลยเขาเป็นยังไงม้วนว่ามือนี่ม้วนมาเมื่อคืนนี้ก็ปะโทเมื่อคืนนี้ก็ดีม้วนเห็นรอบใดรอบนั้นอยู่มันก็นานเท่าแล้วที่ไปจังซีเนาะเป็นยังไงบ่เมื่อยบ่มือนี่
เมื่อคืนนี้คือว่ารอบใดรอบนั้นบ่อยู่บ่เซาว่ะอันนี้ก็เอาลูกแม่ตู้เอาแม่นี่มาเดินมาซื้อกันเด้อไก่สิออกแล้วโอ้ยจ้าไปไก่สิออกแล้วมาเดินมาซื้อกันเด้อวิญญาณบนท่านวิญญาณมาเสียไปเชื่อกับมุมไปในอ้อนย่างเขาเสียเขาติดโซ่โอ้มีเห็นมาเนี่ยพอเวทประเทศไรnow under the tree traffic jam better hurry up เขาติดก่อนแล้วก็เรียนลูกคุณแม่You see all of us?เอาเลยเนาะ